วัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ เรื่องปัจจัยการดำรงชีวิตของสัตว์ ตอนทำไมผอมจังผู้สอนคือนางสาวมิ่งขวัญคุณหวยจุดประสงค์ของการเรียนรู้นักเรียนสามารถบอกปัจจัยที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสัตว์ได้ค่ะนักเรียนเคยสงสัยไหมว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันเจริญเติบโตได้อย่างไรปัจจัยอะไรสำคัญที่ทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเจริญเติบโตเดี๋ยวเราจะไปไขข้อสงสัยกับลิปดาแล้วก็โพล่ากันนะคะออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้าออกไปสำรวจทดลองใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่าลิปดาและโพล่าจะพาไปตอนทำไมผอมจังลิปดาตื่นได้แล้วจ้าได้เวลาแล้วนะอะไรคะคุณแม่อ้าวก็วันนี้นัดกับโพล่ากับแม่ว่าจะไปทำบุญตอนเช้าด้วยกันยังไงล่ะจ๊ะงั้นรอโพล่ามาก่อนดีกว่านะคะ งั้นก็ไม่ต้องรอเลยเพราะว่าโพล่ามาแล้ว อ้าวงั้นก็ลุกขึ้นไปแต่งตัวกันได้แล้วจ้าพอได้ไหว้พระสวดมนต์ก็รู้สึกจิตใจปลอดโปร่งจังเลยนะก็ใช่นะสิลิปดาเล่นหลับซะเต็มที่เลยนี่นาก็มันง่วงนี่นะพี่แอปเปิ้ลสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่แอปเปิ้ลสวัสดีค่ะแอปเปิ้ลสวัสดีค่ะลิปดาโพล่าคุณแม่ออยมาไหว้พระกันเหรอคะใช่ค่ะและพี่แอปเปิ้ลมาทำอะไรเหรอคะท่าทางเหมือนไม่ได้มาไหว้พระเลยอ๋อพี่เอาข้าวมาให้สุนัขที่วัดนะจ้าพี่ทำเป็นประจำนั่นแหละที่วัดนี้เลี้ยงสุนัขด้วยเหรอครับโพล่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเป็นพวกสุนัขจรจัดนะจ้าที่วัดไม่ได้เลี้ยงไว้หรอกบางทีมันก็มาหลบแดดหลบฝนในวัดนะไหนอยู่ไหนล่ะคะลิปดาอยากเห็นจังเลยอะเดี๋ยวมันก็มาแล้วจ้าอ้าวกินดีๆหน่อยสิไม่ต้องรีบนี่สุนัขที่พี่แอปเปิ้ลมาให้อาหารเหรอคะดูไม่เหมือนเจ้าซีซ่าเลยค่ะไม่เหมือนยังไงเหรอจ๊ะพี่ก็ว่าเป็นสุนัขเหมือนกันนะอวัยวะอะไรก็เหมือนกันนะโพล่าก็ว่าไม่ค่อยเหมือนนะครับเจ้าซีซ่าตัวกลมๆอ้วนๆแต่เจ้านี่ผอมโซเชียลอ๋อที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเจ้าตัวนี้กับซีซ่าได้รับปัจจัยในการเจริญเติบโตไม่เท่ากันยังไงล่ะจ๊ะปัจจัยในการเจริญเติบโตก่อนอื่นเราก็มารู้กันก่อนว่าปัจจัยในการเจริญเติบโตของสัตว์คืออะไรสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตจึงต้องอาศัยปัจจัยต่างๆในการดำรงชีวิตและก็เจริญเติบโตซึ่งปัจจัยต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์ก็ได้แก่อาหารน้ำอากาศและที่อยู่อาศัยอาหารสัตว์ต้องอาศัยอาหารเพื่อสร้างพลังงานและทำให้ร่างกายเจริญเติบโตซึ่งอาหารที่สัตว์กินนั้นจะแตกต่างกันไปตามชนิดของสัตว์คือกินพืชกินเนื้อและกินได้ทั้งพืชและเนื้อน้ำสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องการน้ำในการดำรงชีวิตเพราะน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญในร่างกายของสัตว์เป็นส่วนประกอบของเลือดที่ทำหน้าที่ลำเลียงออกซิเจนและสารอาหารในร่างกายถ้าขาดน้ำจะทำให้สิ่งมีชีวิตตายได้อากาศร่างกายของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องการออกซิเจนในอากาศในการหายใจที่อยู่อาศัยสัตว์แต่ละชนิดต้องนอนหลับพักผ่อนเพื่อซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอและเจริญเติบโตที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมกับสัตว์จึงเป็นสิ่งจำเป็นทีนี้ลิปดากับโพล่าก็ลองเปรียบเทียบกันดูสิว่าปัจจัยในการเจริญเติบโตของเจ้าซีซ่ากับสุนัขตัวนี้ต่างกันยังไงบ้างทำยังไงล่ะคะพี่แอปเปิ้ลก็อย่างเช่นลิปดาให้อาหารเจ้าซีซ่ายังไงล่ะจ๊ะลิปดาให้อาหารทุกวันค่ะวันละ2 มื้อเช้ากับเย็น
ส่วนพี่แอปเปิลเอาข้าวมาให้เจ้าตัวนี้แค่วันละครั้งเอง แล้วก็ไม่ได้มาทุกวันด้วย คราวนี้เราก็จะเห็นแล้วใช่ไหมจ๊ะว่าสุนัขตัวนี้กับเจ้าซีซ่าจะได้รับอาหารที่เป็นปัจจัยในการเจริญเติบโตไม่เท่ากันทำให้เจ้าสุนัขตัวนี้ผอมโซ แต่เจ้าซีซ่ามีรูปร่างสมบูรณ์ดี เข้าใจแล้วค่ะ เป็นแบบนี้นี่เองอะพี่แท้ก็เพราะเจ้าซีซ่ากินดีอยู่ดีไปนั่นเองถึงได้อ้วนเอา ไม่ใช่เพราะว่าลิปดาไม่ยอมพามันมาเดินเล่นออกกำลังกายหรอกเหรอ ก็มีบ้างจ้ะไม่ดีเลยนะลิปดาชอบลืมแบบนี้ถ้าเจ้าซีซ่าไม่สบายขึ้นมาจะทำยังไงก็ให้กินยาสิคะยาที่บ้านมีตั้งเยอะแยะ ไม่ได้นะจ๊ะลิปดา คนกับสุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน แต่เป็นคนละประเภทกันนะ ไม่ควรเอายาของคนให้สุนัขกิน แล้วต้องทำยังไงล่ะครับพี่แอปเปิลถ้าสุนัขที่เราเลี้ยงไม่สบาย ก็ควรพาไปหาสัตวแพทย์นะจ๊ะเพราะเป็นหมอที่ทำหน้าที่รักษาสัตว์โดยเฉพาะ เมื่อกี้นี่พี่แอปเปิลบอกว่าไม่ได้ให้อาหารมันทุกวัน ถ้าอย่างนั้นวันที่ไม่ได้ให้อาหารมันจะกินอะไรล่ะคะ อย่างนี้ก็น่าสงสารแย่เลยอะ ก็พี่ต้องทำงานนี่จ๊ะจะให้มาทุกวันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ งั้นเราทำที่ให้อาหารกับน้ำมันดีกว่านะ ทำได้ด้วยเหรอครับ ทำได้สิจ๊ะก่อนอื่นก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อน อุปกรณ์ก็มี ชามรองน้ำหรืออาหาร ขวดน้ำเมจิกเทปหรือตีนตุ๊กแกแล้วก็ไม้กระดานจ้ะก่อนอื่นเราก็เอาไม้กระดานมาทำเป็นฐานที่ใช้วางชามใส่น้ำกับที่ติดขวดน้ำโดยใช้ตะปูยึดให้แน่นจากนั้นเอาเมจิกเทปหรือตีนตุ๊กแกมาติดที่ไม้กระดานกับอีกส่วนติดที่ขวดน้ำเอาชามรองน้ำมายึดไว้ไม่ให้หลุดเวลาสุนัขมากินน้ำเวลาติดขวดให้ติดฝาขวดคว่ำต่ำกว่าขอบของชามแรงดันอากาศจะช่วยให้น้ำไม่ล้นออกมาจากชามจ้ะทีนี้เราก็ได้ที่ให้น้ำสัตว์อัตโนมัติแล้วล่ะจ้ะ โอ้โห DIY ง่ายนิดเดียว แค่เราเปลี่ยนน้ำเป็นอาหารก็ใช้เป็นที่ให้อาหารสัตว์อย่างอัตโนมัติได้แล้วนะจ๊ะ อย่างนี้สะดวกดีนะครับ แค่นี้ก็ไม่ต้องให้อาหารทุกวันแล้ว จริงด้วยสิ อย่างนี้ทำให้เจ้าซีซ่าด้วยดีกว่าลิปดาจะได้ไม่ต้องให้อาหารมันทุกวัน แม่สอนให้ไม่ใช่ขี้เกียจนะจ๊ะ ยังไงลิปดาก็ต้องให้อาหารทุกวัน และพาเจ้าซีซ่าไปเดินออกกำลังกายทุกวันอยู่ดีละจ้ะ อ้าวพ่อ น้องๆ คงได้รู้แล้วสินะคะว่า ปัจจัยในการดำรงชีวิตและเจริญเติบโตของสัตว์มีอะไรกันบ้าง เราลองมาทบทวนกันแบบสั้นๆกันนะคะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตและเจริญเติบโตของสัตว์ก็มี อาหาร น้ำ อากาศ และที่อยู่อาศัยสำหรับอาหาร น้ำ และอากาศ น้องๆ ทุกคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว เพราะเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกประเภท แต่ในส่วนของที่อยู่อาศัยในสัตว์จะแตกต่างไป เพราะสัตว์นั้นมีหลายชนิดหลายประเภท ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมแตกต่างกันไปตามแต่ละชนิด ซึ่งสถานที่อาศัยของสัตว์แต่ละชนิดก็จะทำให้สัตว์เจริญเติบโตและมีลักษณะภายนอกแตกต่างกันไป น้องๆ ลองไปสังเกตกันดูนะคะ ว่าสัตว์แต่ละชนิดมีลักษณะและการเจริญเติบโตแตกต่างกันยังไงที่ทำให้เหมาะสมกับที่อยู่อาศัยของตัวเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่เรียนเนี่ยได้ชมคลิปวิดีโอโพล่าแล้วก็ลิปดาจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสนุกกันไหมคะนักเรียนได้รู้ว่าปัจจัยในการเจริญเติบโตของสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้าง1คือมีอะไรคะอาหาร2น้ำ3อากาศ4ที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะวันนี้ครูก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ